ามข้าวเบิ่งเนาะกันว่านั่นก็แต่ละครอบครัวอยู่นี่แหละพี่น้องเป็นบ้านเก่าของทั้งน้องอ้อยเนาะฮะเลยน่ะทางญาติเรามาเมื่อวานนี่อยู่น้ำกันจะคนเอ้ย2 คนผู้เมียลูกใด1 คนเสียไปแล้วโอ้บ่มีลูกเดี๋ยวนี้ได้ลูกน้ำกัน1 คนน่ะแต่เสียแล้วโดยเสียแต่จะเป็นญาติทางอันน้องอ้อยนี่เป็นเกี่ยวเป็นไปทางแบบๆนี่เราให้ฟังทางแบบน้ำพัวเฮาผัวนี่เป็นแบบใดก็ระเบาปูนางอ้อยนะพี่น้อยบ่ได้เข้ามาในรอบ1 ปีกับ5-6 เดือนเนาะถือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ทางบ่เสียงแล้วก็ทางทีมงานเคยเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนหน้าพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ก็โอ้พี่น้อยเนาะถือว่าเป็นหมู่บ้าน12หลังคาเรือน12-13นี่เลยเนาะที่เสียงได้ถามพูดคุยทางเป็นญาติพี่น้องกับทางน้องออยเนาะถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของทางน้องออยน้องย้อยอยู่นี่ได้พี่น้องเนาะกลับเข้ามาโดดเป็นหมู่บ้านที่ทางทีมงานเราเคยเข้ามาก่อนน่ะแล้วก็เคยมาหลับมานอนอยู่นี่พี่น้องเนาะนี่แหละพากันมากางเต้นกางอย่างนอนอยู่นี่พี่น้อง FC เฮานี่โอ้ยเนาะถ้าได้ครับได้ชมคลิปเก่านะจะได้อาจจะจำได้พี่น้องเนาะเพราะว่าพากันมานอนกลางเต้นอยู่เนี่ยโอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกระบาดนี่เนาะทางเข้ามาบ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าฝนตกนี่ออกบ่ได้แน่นอนบ่มันมื่นได้นี่เนาะออกก่อนบ่ฮะว่าที่ออกเจ้าก็ได้เนาะได้งานกว่าเห็นว่ากันเนาะจากงาน2 งานรอเบิ่งก่อนเนาะจังว่าจังคุยน้ำกันได้เข้ามาเลยพี่น้อย มืดอยู่หักจำเป็นแล้วเอาเดี๋ยวแวะถามข้าวเบิ่งเนาะกันว่านั่นก็แต่ละครอบครัวอยู่นี่แหละพี่น้อยเป็นบ้านเก่าของทั้งน้องอ้อยเนาะฮะเลยน่ะทางญาติเรามาเมื่อวานนี่เอาเดี๋ยวสิเข้าไปถามแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอากลับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมในรอบปีปลายได้บ่บุญด้วยนี่2 ปีอะไร2 ปีแล้วบ่ทำมากางเต้นนอนอยู่นี่เนาะอยู่นี่พี่น้องดูเนาะเข้าป่าทำกันหมู่บ้านนี่ไผ่ผ้าบ่มีได้พี่น้องแผงโซลาร์เซลล์เนาะหลักๆเลยกะเฮ้ยเอาโซลาร์เซลล์มาเนี่ยอันนั้นแจกในนี้นอนโซลาร์เซลล์เนาะมาแจกโอ้ยเอ้ยมาพี่เจ้าน่ะเอาเดี๋ยวถามเราก่อนเนาะทางอันญาติทางน้องออยนี่แหละพี่น้องว่าเมื่อวานนี้เราเข้าไปพุ่นเดี๋ยวถือโอกาสถามเราก่อนเนาะไปบ่บุญเขาเฮ้ยมากระบกเนาะป๊อดเปียงอยู่นี่ป้ามาพาเลยบ่มานำกัน3 คนพี่น้องเนาะทั้งลุงเพิ่มแล้วก็ทั้งบ่บุญมานำกัน2 คันสบายดีเอ้ยใช้เฮือนเจ้าอยู่ใช้น่ะอยู่ในต้นในบนต้นหลังใหญ่ๆนี่บ่นั่งอันอยู่ในสวนนี่บ่ในใหญ่ๆเก่าโดยเนาะมาพี่ก่อนเจ้านะเจ้ามีเวียกบ่เอาเดี๋ยวพาเป็นล่ามให้แน่สักจักหน่อยอันนี้บ่จะว่ามี12หลังคาเฮือนน่ะเอ้ยโดยหมู่บ้านนี่นั่นในรอบ2 ปีชุมเฮาเคยเข้ามาอยู่นี่ชุมเฮามากางเต็นท์นอนอยู่นี่เฮาบ่เคยเห็นเฮาไปเฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเจ้าโดยอันเจ้าได้ไปเมื่อวานนี่เนาะโดย
อันว่าแต่ก่อนนี่ก็ทั้งน้องออยน้องย้อยนี่ก็เกิดอยู่นี่ใช่บ่ โดยเด้อ โอ้ อยู่บ้านเก่าอยู่พุ่นอยู่เทิง บ้านเก่า ตอเขาอยู่นี่บ้านใหม่ อยู่เทิงพุ่นก็ยังมีอีกหมู่บ้านอีกอยู่ บ่ใหญ่หมดแล้วใหญ่อยู่นี่ แต่ว่าย้ายมาอยู่นี้เนาะ โดย โอ้เออบ้านเก่าน้องออยเนาะเดี๋ยวย้ายตอนนี้มาอยู่พุ่นบ้านนี้ โดย บ้านนี้ทางเอื้อยนั่นเป็นญาติกันเป็นลูกหลานเด้เนาะ โดย เด้อใช้สภาชมวิวในใช้เฮือนเจ้าหลังได้น่ะเอ้ย นี่หลัง ไปพาเฮาเข้าไปเบิ่งเด้ ไป มาแล้วก็แล้วพี่น้องใช้เฮือนหลังเก่าเราบ่ได้มีบ่ซะเอ้ยเฮือนน้องออย หมดเขาอยู่แต่บ้านเก่าหมดเขา โอ้ มางแล้วมากแล้วเนาะคันสิว่าว่าเนาะ โดย เออ12 13หลังคาเฮือน โดย ไฟฟ้าบ่มีเนาะ บ่มีหยัง โอ้ ไฟ บัด ฟ้า นี้ ก็บ่มี ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะ โดย ว้าโธ่หมักกระบกเนาะโพดแล้ว ลายมากระบกอยู่ในบ้าน โพดนี่เนาะ โดย อืม โหยันแบเขา แบ เอาอยู่ หมู บ้านนี่เลี้ยงแบ่บ่ โดย แบเขาเฮาบ่มีแบ ปิดไว้ก่อนซะเนาะเดี๋ยวแว่สิเข้าส่วนมันเจ้านี่เนาะ โดย เดินก็เดินของเจ้าเลยบ่นี่นะ โดย โอ้งามอยู่เด้นี่ก็เนาะส่วนมันนี่หัวใหญ่อยู่เด้นี่โอ้โอ้มันถึงเงียบบ่ง่ายๆเด้น้องตกกลางค่ำกลางคืนมานี่ ลมแห้งมันนอนบ่หลับยาน อันนี้ได้ เออ มันอยู่ภูได้เนาะ โดย อยู่เขานี่โอ้เอออยู่ในโชว์นี่เนี่ยเจ้าอยู่เป็นครอบครัวเจ้าเองอันนี้เนาะ โดย โอ้นี่บ่เฮือน โดย จักปีแล้วนี่เฮ้ย หลายปีแล้ว เป็นเฮือนแบบชงเก่าเนาะ โดย จักปีแล้วจักอันสร้างนี่ จักแล้วได้เลยประมาณ15 16 ปีแล้ว เจ้าก็อยู่นี่ตลอดบ่ โดย อยู่นี่ตลอดเฮ็ดใหม่แต่บ่มีเงิน โอ้อันอยู่ใต้ตารางหันไม้หาไม้บ่นั่นน่ะ ไม้เฮาขายมันต้นก็ให้เขาเลยไม้ ฝนตกแล้วบานนี่ออกได้บ่เนาะบานนี่เรียบร้อยแล้วนี่นอนอยู่นี่แด้นี่คันว่าฝนตกนี่ นอนได้ เรียบร้อยเลยเด้นี่ตกซุมื้ออยู่บ่ฝน โดยคู่มือบ่ได้เช่าเลย มื้อนี้ตั้งแต่เช้ามานี่ตกแล้วบ่ ตกเมื่อวาน ตกเมื่อวานนี่ โดย อันนี้ก็ แย่ๆลงเลยเนาะ โดย โอ้ยพี่น้อยย่างแต่พุ่นนั่นแหละอันนี้เนาะเพราะว่าทางเข้ามานี่ก็โอ้ ยาก อันตรายอยู่ อืม มันเป็นทางมืนเด้โอ้คันฝนตกแห้งนี่ออกบ่ได้แล้วเลยยันนี่นอนอยู่มื้อนี้ พากันต้มมีอยู่พี่แหล้วอยู่น้ำกันจะคนเอ้ย 2 คนผู้มีลูกใด1 คนเสียไปแล้ว โอ้ บ่มีลูกเดี๋ยวนี้ ได้ลูกน้ำกัน1คนน่ะแต่เสียแล้ว โดย เสียแต่จักปีอะนะ ประมาณ6 ปีนี้นะ ลูกอันใด โดย เราเป็นเกี่ยวกับหยังน่ะคือเสียนะ เป็นเฮาก็บ่ฮู้เป็นไอติดๆมันลงอยู่ในคอมันฮอนก็เสียไปแล้ว ห้อนในห้อนหยังบ่สิบ่เสียอยู่ในบ้านนี่บ่ โดยเฮาบ่ได้ไปห้องหมอบ่มีเงิน ก็เลยเสียอยู่นี่เนาะ โดย เลยเจ้าน่ะบ่ได้เป็นคนบ้านนี่หรอวะ บ่แม่น เอาผัวอยู่นี่เนาะ โดย เป็นญาติทางอันน้องออยนี่เป็นเกี่ยวเป็นไปทางแบบใดนี่เล่าให้ฟั ทาง ง หน่อย แบบน้ำพัวเฮา ผัวนี่เป็นแบบใดก็ ระเบา
ปูนางออยนะเป็นเบาพัวเฮานี่ ผัวเจ้าน่ะเป็นน้าบ่าว โดย อันนั้นของทางน้องออยใช่บ่ โดย อ๋อ พอน้องออยกับพัวเฮาเป็นไอ้น้องกัน เอาแสดงว่าพ่ออันผัวเจ้านี่ก็เป็นพ่ออันเป็นน้องของทางพ่อน้องออยใช่บ่ โดย น้องไม้นี่ก็แม่นเนาะ โดย อ๋อเอาต่อมาเดี๋ยวเป็นพี่น้องกันเบิดเลยอันนี้เนาะ โดย ลูกพี่ลูกน้องกันเบิดเลยเออทางอันไอ้ฮักเด้อเนาะ โดย ทางไอ้ดำเป็นพี่น้องกันว้าวเสียงผลมาแล้วบาดนี่ พ้นมาแล้วก็คืนเฮือนบ่เป็นหยังดอก อันนั้นในสารังนะไผนอนสารังนั่นนะ บ่มีไผเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า ๆโดย โอ้โอ้ยเนาะอยู่น้ำกัน2 คนเนาะผัวเมียเนาะ โดย บ่ได้ว่าคิดว่าสิเอาลูกอีกบ่ซะอันเอ้ย บ่มี ฮะ จักสิเอาใส่ บ่ได้ว่าบ่ได้อยากได้ลูกอีกหั่นบ่นะ ก็อยากได้แต่ใบปัวก็บ่มีเงิน อืม อยากไปห้องหมอก็บ่ เป็น มี เป็นนี่ได้น่ะสุขภาพเกี่ยวแบบใดน่ะคือว่าอันนั้น เจ็บเนี่ยเวลาเป็นประจำมันเจ็บท้องน้อย ก็เลยบ่สามารถนั้นได้ลูกอีกซั่นบ่ โดย เออคันสิว่าก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายอันนี้เนาะ โดย ไปกวดมาแล้วบ่ บ่หาบ่มีเงิน แล้วไปกวดมันนี่ได้สักคือว่าบ่ได้ลูกเว้ยแบบทั้งเกี่ยวกับมดลูกจังซี่บ่ โดยพญาติกินเขาว่าหมดแล้วหมดลูกนี่เขาว่าเฮาไปกวดมือกินเขาว่าหมดแล้วพญาติกินหมดลูก คันเสียวกับอันมดลูกหั่นบ่ โดย อ๋อคันมดลูกเบิดนี่ก็บ่สามารถได้ลูกอีกได้เนาะ โดย มันกัดมันหยังจังซี่บ่ โดย ก็เลยบ่สามารถได้ลูกบัดนี้เนาะ โดย ใช้กันผัวเจ้าอยู่เทิงกันบ่ซะ เทิงนอน เมื่อวานนี่ก็ขี่รถจักรคันนี้ได้ไปถึงเจ้าเนาะ โดย นี่พี่น้องก็เลยบ่มีลูกซ้ำบัดนี้เนาะ โดย อยากได้ลูกอีกอยู่บ่ อยากได้แต่บ่ได้ อยู่นำกัน2 คนนี่แหละเนาะ โดย พี่น้องเนาะอ่านผลมาแล้วนี่เนาะมาแล้วนี่น้ำในได้เสียใส่อยู่ใช้อันนี้เอ้ยน้ำอยู่น้ำกินน้ำใส่ อยู่พุ่นอยู่ห้วย น้ำห้วยบ่ โดย โอ้ขึ้นไปอยู่นี่ก็ได้ไปสิขึ้นไปส้นนี่จังหน่อยก่อนเพื่อนนี่กับพากันสร้าง2 คนนี่เนาะ โดย โอ้เอาคือว่าบ่มีไฟคือมีตู้เฉยในเฮือนเจ้า ตู้ซักเก็บไปกันที ฮะ ใส่ไฟ แผงโซลาร์เซลล์บ่ โดย อ๋อโดยเนาะโอ้โห ข้าว เราเอาอยู่นี่ก็ได้หรอกเนาะฝนก็ตกแล้ววันนี้โอ้ยโดยเอาสบายดีได้เด้อโดยเอาข้าวได้ บ่มาพริกก็ได้เอาครับย่างมาพริกก็ได้เอาสิเฮ้ยไอ้มานั่งพี่อยู่ฮะอันนั้นเจ้านั่นเป็นน้องชายบ่น้องชายของทางอันบ่ดำใช่บ่โอ้เขาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยมันพัน แต่ก่อนนี่เขาเจ้าก็มาอยู่นี้เนาะทางไงฮักก็อยู่นี่คือกันบ่แต่ว่าคือบ่คือกันเนาะทางอ้ายกับน้องกันเนาะโอ้ ทางพ่อแม่เรากัน อันพ่อแม่คนละพ่อแม่ใช่บ่ จะว่าพ่อแม่เป็นพี่น้องกัน พ่อแม่ เป็นแม่ลาวอ่ะเราน้องกันพ่อเขา อ๋อพ่อน่ะพ่อเดียว โ
แม่เดียว พ่อล่าน่ะพ่อมันกับพ่อเฮาน่ะน้องกันที่น่ะ พอมีไปงานนางอ่อนที่ เออพอจังว่าบ่คล้ายกันเนาะ อืม โอ้ยเนาะคนสะพดแล้วนี่ คนนอนอยู่ไหนเป็นยัง มันเนินเขาได้ยันขึ้นเนาะเวลาเมือนมันมืนเนี่ยยากเลยเขาซะเห็นบาดตรายมันอยู่ตามผู้ตามพานี่ตกตลอดเนาะ โดย แถวบ้านนอกเขาบอกบ่ค่อยตกปานใดเลยครับผมอากาศครับเรือนกำลังใหญ่เนาะแต่ว่าเป็น ปานใด แต่ว่าเป็นช่วงเก่าเนาะ โดย หลายปีเลยบุคิดอย่างเมื่อไปอยู่น้ำพี่น้องอยู่พุ่นบ่สาสนเจ้า ก็ เคยอยู่นี่คุยที่ว่านี่ ฮะ เคยอยู่นี่มัน เคยอยู่นี่แล้วเนาะ เฮ็ดไอเฮ็ดมันต้นมันสบาย อยู่หากินของปลูกของฟังก็มีแต่เนาะ โดย อืม อยู่กับพี่น้องอยู่แคมทางกับเฮาแต่หาบ่ได้ โดยแล้วเอาถึงแล้วตัวก็มาชนกันนี่เนาะแล้วแหละนี่ก็ไล่แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่เรียบร้อยอยู่นี่แล้วมื้อนี้เฮ็ดเลยข่อยบ้านนี่สิจังไรแล้วอันนี้เนาะคำว่าตกยังตกยังแห้งเฮิงเติมนี่ก็แล้วแล้วนี่โอ้ แต่บน รถกระจอดอยู่หุ่นพี่น้อง เกี่ยวกันได้เอิ้นมัน เศร้าโอ้ยใครอยู่เนาะยังตรงน้ำตรงในเอาไว้อยู่ไว้กินนี่พี่น้อง เอิ้นเตาและเงยทาน เนาะรถเฮาวัดอันนี้ครับเจ้าก็เลี้ยงแบ่คือกันบ่เอ้ย เขาเลี้ยงแบ่ เจ้าเลี้ยงแบ่บ่ บ่มี เอ บ่ อ มีหยัง โดยป้าซื้อเอามาพี่ก็ได้เดี๋ยวไปเอาของฝากน้ำเฮาก็ได้ไปเอามีมาไว้ต้มก็ได้ป่ะเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันทั้งเจ้าแบบคือว่าตุ้ยพี่เนาะ เด้อ คือว่ามีสุขภาพร่างกายวันนั้นทั้งผัวแบบคือว่าเราคือจอยคืออย่างแบบนึงแม่เรามีโรคประจำตัวว่าผัวจะ บ่ฮู้ ฮะ แล้วบ่ฮู้ เจ้าบ่ได้ถามนะบ่ บ่กล้าถาม บ่กล้าถามเป็นยังญาติถึงบ่ ญาติอยู่นำกันเป็นหยังญาติ อยู่น้ำกันจักปีแล้ว หลายปีแล้วจึง หลายปีแล้วหางญาติ เด้อ ว้ายไอ้เมียเจ้าว่าอยู่น้ำกันหลายปีแล้วว่าบ่กล้าถามเจ้าแล้วว่าเราย่านเจ้า ย่านผัวให้เราอะเจ้าก็สิให้เราอยู่บ่ป้าซะเนาะผลเศร้าแล้วเดี๋ยวจะว่ากันพี่น้องจังไปต่อเบิ่งน้ำกันว่ามีครอบครัวอะไรแน่กล้าเพิ่นอันนี้แบบครอบครัวแบบอนาถาแบบว่าเฮือนซ่านพอนั่นนี่มีอยู่บ่เอ้ย ใช่ อยู่ในบ้านเจ้านี่เป็นไม่ห้างไม่หมายสิมีอยู่บ่ มี อยู่ใช้นะเฮือนเรานะ แม่ห่างพุ่นอยู่เฮือนลุม เราอยู่น้ำกันจะค้นอ่ะนะ บ่อยู่นำพ่อแม่ อยู่น้ำกันพ่อแม่ โดย ลูกเราใหญ่แล้วบ่ บ่ยังน้อย ยังน้อยอยู่ โดย อืมอยู่บ่ได้ใหญ่เนาะ โดย เราก็อยู่เฮือนอยู่บ่ โดย เราเว้าลาวได้อยู่บ่ จักน้ำเล่าละเฮาบ่ฮู้จะไปถามเบิ่ง คันเว้าคำลาวได้นี่ใครอยู่เนาะ เลย โอ้ยปวดนี่มาเป็นบทได้พี่น้องเอ้ยคันบ่คือแล้วเฮาก็สิคันมันตกซำนี้เฮาก็สิพากันออกก่อนนะซะนี่
นี่ได้อยู่คันมาตกแห้งคนที่ยันออกบ่ได้หยังแล้วมันกระบกตกใส่หัวนี่สลบอีกแล้วนี่ปุลงอันนี้โอ้ยมาแห้งแท้เนาะยังมาแหละผลเดี๋ยวเอาเดิมเอาขอไม้ก่อนก็ได้เอาตุกยันมานี่ถือผลเสร็จเลยเนาะทีมงานเราป้าพี่น้องเอ้ยโอ้บ่มบ่เลยมาชนโฮมพี่ก่อนด้วยเข้าโฮมพี่ก่อนมิดใหญ่ช่ำมันกระบกล้นใส่หัวอีกบ่นี่เจ็บอีกหน่อยนี่ระวังให้ดีรถนี่เนาะอยู่โซนทางในพุ่นเลยสับประมาณจะครอบครัวอยู่ในพุ่นมีชาวที่เห็นเนี่ยบ่โอ้บทเท่านี้เนาะโอ้นี่เฮือนหลังนี้ก็แต่หึงแล้วพี่น้องไอ้หลังนี้ก็2 ปีปลายแล้วมาก็ยังคือเก่าอยู่นี่กันเนาะสังกะสีจังนี้เลยลูกชายผู้ว่า2 คน 3 คนอ๋อคนกับไอ้ก็มันได้เมียได้พี่ได้ลูกแล้วบ่ลูก7 คนอยู่เฮือนอยู่ลุมมันไอ้ก็อันนั้นบ่เฮือนหลังน้อยๆเห็นบ่เฮือนไม่ห้างนะบ่แม่นขึ้นใหญ่ๆยับลงหลังใหญ่หั่นบ่อ๋อนั่นเฮือนไม่ห้างอันน่ะเนาะโอ้เจ้าอยู่นี่นั่น15 ปีแล้วเนาะสร้างครอบครัว5 ปีแล้วนี่แหละนี่2 ปีที่แล้วช่วงเฮานี่พากันมานอนอยู่นี่แล้วนี่กลางเต็นท์นอนนี่รถก็จอดอยู่นี่เต็มอยู่นี่นอนอยู่คืนนึงเฮาเห็นแต่เฮาบ่กล้าไปตอนนั้นก็เห็นบ่ยังจำได้อยู่ซะเนาะอันเฮือนในบ้านน่ะอยู่ลุ่มพุ่นบ่ก็ยังเป็นในบ้านคนเก่าคือเก่าบ่เวลาเราอยู่ลุ่มพุ่นแล้วอยู่ถ้ำอยู่ลุ่มเฮือนในบ้านอยู่เนาะอยู่ถ้ำอยู่เหี่ยวตกแถวนี้เนาะบัดผู้ทางนั้นบัดแดดโอ้ยแดดตกแห้งหนักกันยากแล้วเนาะเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวสิเอาอันมีทางให้ทางเอื้อยเพิ่นพอได้ต้มกับ2 ผัวเมียพี่น้องอีกเนาะเดี๋ยวจังหน่อยก่อนพี่น้องเนาะพูดแล้วนี่เอาเว้ยของฝากของต้อนเด้อพอได้ต้มกินกับผัว2 คนเนาะเป็นญาติกันกับทางน้องออยพี่น้องเป็นทางนาบ่าวเนาะเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งมีแต่ว่าเดี๋ยวสิมาเยี่ยมยามไหมเนาะถ้ามีโอกาสวันเวลาเด้ออันจะซื้อยังก็ซื้อแนนเนาะเด้อไปเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งเนาะเพราะว่าอันผ้าผลกระทบพี่น้องเห็นได้ป่านนี่หักดีๆนี่พี่น้องออกบ่ไล่แล้วบ้านนี้เรียบร้อยแล้วบ้านนี้นี่เนาะมุงคู่เขาพากันออกเลยบอกเลยว่าในใดพี่น้องเนี่ยถามกันต่ออีกก่อนเนาะว่าแต่ละครอบครัวนี่ก็เอาเรื่องอยู่ได้พี่น้องเนาะลุมพุ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยมีหมวกหรือมาหมวกมาใส่เพชรตะโลปิดเอาเนาะป้าอะไรพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสิไลล่ำลาเดินทางไปต่อหรือว่าจังใดเดี๋ยวถามทั้งทีมงานก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวมาเบิ่งบ้านเกิดเบิ่งนอนของทั้งน้องออยเนาะแต่ว่าทั้งเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเนาะเฮาเดินทางเข้ามาเบิ่งแล้วก็อยากมาเบิ่งหลายเคสหลายพี่น้องที่อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่าครอบครัวนี่เพิ่นก็บ่มีไฟพื้นผ้าแล้วก็อยู่ในชนบทหรือว่าอนาถาแบบนั่นแหละพี่น้องเนาะทางเข้ามานี่ก็ถือว่าหนักสุดๆอยู่ออกไปนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิ่งจังใดจะว่าสิได้จ้องกันจักเนาะพี่น้องเนาะไปเนาะอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะไปก่อนเนาะสบายดีพี่น้องเนาะ